หน้างานจะยากหรือง่ายมันอยู่ที่ใจครับว่าเราจะลุยหรือเราจะเลิกและอีกอย่างหนึ่งไม่มีอะไรจะสอนเราได้ดีเท่ากับเจอสิ่งนั้นกับตัวเองฝีมือไม่ได้วัดกันที่อายุคนประสบการณ์ไม่ได้วัดกันที่อายุน้อยหรือมากแต่มันอยู่ที่ไหวพริบและการอ่านหน้างานของแต่ละคนฝากไว้คิดมันก็เริ่มจากคนที่บ้านนะฮะชีวิตมันก็ต้องมีบ้างนะกูไม่เคยได้รับใบอุ่นไม่มีแม้คนที่อยู่